เอาละครับก็สวัสดีด้วยครับมาอยู่กับเกม Sherlock Holmes กันต่อนะครับสำหรับเราตรงนี้ก็หมดหน้าที่ของเราในตรงนี้นะเพราะเราสืบมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราน่าจะต้องไปที่อื่นนะเพราะว่าที่เราครั้งที่แล้วนี่เราทำภารกิจจนหมดเกลี้ยงเลยครับไม่เหลืออะไรไว้ที่นี่แล้วนะครับพอเราดูข้อมูลหมดแล้วตอนนี้ก็ต้องลองไปที่อื่นดูครับเราจะไปไหนดีวะเนี่ยอันนี้เป็นแมนลีกอนแลนด์ยาร์ดนี่น่าจะเป็นที่นี่นะครับไปที่เบเกอร์สตรีทแล้วกันไม่รู้กันว่าที่นี่มีอะไรนะครับกด B เพื่ออะไรเอ่ยอ๋อกด B มาเพื่อนี่ครับอันนี้เหมือนจะมีข้อมูลนะเขาต้องการอันคิวเหมือนแบบว่าไม่ต้องการฆ่าใช่ไหมเอ่อคิวเหมือนจะพยายามทำร้ายร่างกายอะไรประมาณนั้นมากกว่ามั้งไปครับนี่เราเหลือแต่นี่ครับเสิร์ชเกี่ยวกับแหวนนี่ครับแหวนของเดลสันนะครับชื่อก็คือแต่เดลสันนะครับเป็นทั้งเพื่อนและก็คู่หูนะครับประมาณนั้นนะนี่ข้อมูลเราก็มีได้แค่นี้นะครับเราไขปริศนาจนหมดแล้วครับยกเว้นอันนี้แหละครับแต่ที่ยังสงสัยคือสัญลักษณ์นี้คืออะไรก็ไม่รู้นะเสิร์ชนี่น่าจะแบบว่าสอบถามข้อมูลจากแหล่งความรู้อะไรประมาณนี้เปล่านะครับถึงที่หมายแล้วครับอ๋อนี่มันบ้านเรานี่หว่าเราลองไปคุยกันที่ดูแล้วกัน A spot of whaling, Watson. Would you care to take part? Are you serious? No. But we do need to clarify what happened on the night of Black Peter's murder. A reenactment, then? Is something bothering you? The sailor's knife, Watson. Why was it on the floor? Peter Carey attempted to defend himself? It is possible. But if that is the case, then it alters many things. I don't quite follow you. Tell me, my friend, what is the animal closest to man, morphologically, I mean? Ah, I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before. On the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pigs' throats? No. Thank goodness for that. I wish to impale one with a harpoon. Wonderful. Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig. And the harpoon? One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely. ครับสำหรับเมื่อกี้นี่นะครับที่มันจุดปล่อยที่พบมีปัญหานะครับเกิดขึ้นสำหรับผมนะครับผมก็เลยต้องอันนี้หน่อยหนึ่ง Brave Toby, the best nose in the British Empire. หมาของเราต้องสืบค้นอีกอะเนี่ยและนี่มันอะไรเอ่ยทำไมกูต้องมาดูหญิงอ้วนนี้ด้วยวะไม่เข้าใจแล้วก็เอาเถอะ My analysis table. It is useful for my work. นี่ไงเสิร์ชเกี่ยวกับไปนั่นเกี่ยวกับแหวนนะครับ
อันไหนวะอันนี้ละกัน That is not the ไม่ใช่เหรอ That Yeah. is not the one I need. That is not the one I need. อันนี้เปล่า That อันนี้ that is not โอ้โหมันต้องเลือกเลยเหรอนี่เปล่า that is not the one I need. แล้วมันอันไหนอะ That โอ้โหอย่างนี้แล้วจะเดาถูกไหมเลยมั่วเลยอะ that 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 is not โอ้โห that ยาก is ไปแล้ว that is not คลิปไปเลยแล้วกันไม่เอาดีกว่าอย่าสคริปเลย that is เอ้ยนี่มันไม่ใช่สักอันเลยสคริปไปเลยได้ไหม Now I begin to understand that young man's story, but I am still unclear as to what connects him with the murder. It is time to ask him. ครับเราได้มาแล้วครับเป็นโดสันแอนเนลแกนเหมือนจะแพ้ในเหตุการณ์เลยแปลไม่ค่อยไหวอะผมโอ้โหเยอะเกินไปสำหรับคำศัพท์นี่ถือว่าหนักมากยอมแพ้แล้วกันไปไหนต่อเอ่ย My archive. I can always consult with it if needed. This is ฮะอ๋อนี่ไงเรามีภารกิจใหม่เรามีสถานที่ใหม่แสดงว่าเราน่าจะไป I ที่นี่ need ใช่ไหม to take a harpoon with me. Interwest Modern of the Peter Can แล้วก็แนวแกนเวสสันวิลเดี๋ยวเรากลับไปนั่นดีกว่ากลับไปที่วูดแมนลีก่อนนะครับกลับมาที่นี่กันก่อนนะครับรู้สึกว่าเราจะติดคุณยายไว้อยู่หรือเปล่าโอ้ตำรวจไม่มีละนะครับเดี๋ยวเราลองมาหาคุณยายนี่ดูบ้างแล้วกันเหมือนเราขาดภารกิจอะไรของสำหรับคุณยายไปอันหนึ่งเปล่าผมจะมาเคลียร์ปริศนาหน่อยนี่ครับเราติดไว้หนึ่งจริงด้วย You have. He was อัน different, นี้นี่เรา wasn't เคย he, ลองไปแล้วนะ when แต่ you ครั้งนั้นเรา first ยังไม่ met ได้แก้ him ปริศ upon นา your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? ครั้งนี้เราจะมาไขปริศนานี่ครับอันนี้น่าจะเลือกอันนี้นะใช่ไหมไม่ใช่เหรออันไหนอะ He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? อันนี้ตอนนั้นอันนี้น่าจะเป็นอันนี้มั้งอ๋อไม่ใช่เหรอผมนี่มั่วอย่างเดียวเลยเนี่ย He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? ตัวนี้เราเลือกไปสองอันคือตัวนี้กับตัวนี้ละไม่ใช่ทั้งนั้นนะของเอาไลน์ก็ไม่ใช่อีกอะอันไหนวะเนี่ย He ไอ was เมาส์คือ different, อะไรวะ wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? เขาเหลือแต่เอาไลน์ก็ไปแล้วเหลือแต่ตัวนี้กับตัวนี้ถ้าเราเลือกตัวบนแล้วกัน You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth. I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards. That is indeed what happened, Mr. Holmes. How extraordinary.
Thank you, madam. ตอนนี้ที่นี่เราก็เคลียร์ภารกิจครบแล้วสักทีนะไป I จะได้ need ไป to ที่นี่สั take กที a ครับ harpoon with me. ไปครับ I need to take a harpoon with me. เราไปไม่ได้ I need to take a harpoon. ต้องไปหาครูคือใครวะต้องพายผู้ชายคนนั้นไปด้วยเหรอครับเดินทางกลับบ้านครับครับเรามาถึงบ้านแล้วครับซึ่งก็เรายังเคลียร์ไม่จบใช่ไหมเนี่ยแบบที่นี่แสดงว่าเราต้องขาดอะไรไปต่อแน่นอนอันนี้มันเป็นแผนที่ไม่ใช่ A map of London and the surrounding area. It could be useful. ตอนนี้เนี่ยแล้วไอ้หมอนั่นไปไหนวะไอ้หมอนั่นไปไหนวะหายไปเลยอะไรกันเนี่ยแล้วที่นี่เราไม่มีอะไรนี่ก็เราเสิร์ชจากไอ้นั่นไปแล้วที่นี่จะมีอะไรให้เราต้องมาสืบค้นอีกไหมเนี่ยก็ไม่มีนี่ก็มีอยู่แค่ไอ้หมานี่ไก่นั่นเอาหมาไปก็ไม่ได้ด้วย A map of London and the surrounding area. It could be useful. ไม่มีอยู่แล้วครับต้องไปที่ I นี่ได้ไหม need to take a สุดท้ายต้องไปที่สกอตแลนด์ยาร์ดแล้วฮาพูคือไข่วะฮาพูคืออะไรต้องไปถามคนใช่ไหมแต่ว่าเราต้องกลับไปถามใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่ไปสืบหามาใครอ่ะน่าจะเป็นที่นี่แหละมาแล้วครับมีคนอยู่ด้วย At your service, Mr. Holmes. เราขึ้นข้างบนไม่ได้ใช่ไหมแสดงว่าต้องไปที่นี่อย่างนี้มีอะไรไม่เอ่ยแล้วเราเคลียร์สเตทตรงนี้หมดแล้วใช่ไหมไปห้องนี้ไปไม่ได้อีกแล้วนี่หว่า locked. ล็อกแน่นอนครับไปครับมาหามันใหม่ I have heard the story of Dawson and Nelligan, the West Country bankers. Yes. Joshua Nelligan was my father. I am aware that it had a bad ending. When the bank failed, it ruined half the families of Cornwall, whereupon Joshua Nelligan disappeared. My father was under extraordinary pressure. Dawson had retired. I was only 10 years of age at the time, but it was still old enough to feel the shame that befell our family. My father was convinced that he could pay off all his debts if the creditors gave him time. He set sail for Hammerfest in Norway in his small yacht, just a few days before an arrest warrant was issued. He left my mother a list of the securities he was taking. No word was ever heard from him again. We believe that his vessel went down, taking with it everyone and everything on board. Thank you for the story, Mr. Nelligan. At last, we are making some progress. Interesting. Joshua Nelligan and Peter Carey were both at sea in Norway. There is definitely some connection between Peter Carey
and Joshua Nelligan's disappearance. ครับตอนนี้เราก็ไขปริศนาแก้ได้อีกตัวนึงครับภารกิจนี้มันมาเลยเนี่ยนี่ข้อมูลตรงนี้เราเผยมาหมดแล้วนะครับทำการแก้ไขปริศนาข้อมูลจนจะครบแล้วได้ข้อมูลตัวหนึ่งครับเปิดไปห้องขังนี้ก็ไม่ได้จะเข้าได้นะครับแต่ข้างล่างนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเคยสงสัยก็อยากจะลองไปดูหรอกแต่นี่มันเกี่ยวกับศพแน่นอนก็จะไว้พิสูจน์ศพอะไรประมาณนี้มากกว่าคือว่าลงมาแล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยไปครับที่นี่ก็หมดแล้วครับเพราะเราก็ไม่เหลืออะไรให้ไปแล้วที่บ้านเราก็ไม่มีที่นู่นก็ไม่ใช่ครับ I need to take a harpoon with me. At your service, Mr. Holmes. แล้วยังเหลืออะไรกันเราไปไม่ได้อะไปที่ไหนก็ไม่ได้แล้ว Mr. Holmes? คนก็พูดแต่มิสเตอร์โฮมเลยครับแสดงว่าเรายังคุยไม่จบใช่ไหมหรือว่าเรายังขาดอะไรไปอยู่ What am I doing here? I've done nothing wrong. แสดงว่าหมดแล้วนี่ต้องไปที่ไหนอะไปที่นู่นไม่ได้อะเราต้องพาใครบางคนไปด้วยอะเบงเกอร์สตรีทก็บ้านเราสกอตแลนด์ยาร์ดก็อยู่ที่นี่ถ้าไม่ไปเบงเกอร์สตรีทก็วูดเดนลีวูดแมนลีที่วูดแมนลีเราน่าจะจบแล้วครับเพราะภารกิจเราไม่มีแล้วนะก็น่าจะเป็นเบเกอร์สตรีทกลับอยู่แค่เนี้ยไปไหนไม่ได้เลยก็ต้องพาคนหนึ่งไปด้วยนะแต่คนนั้นไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวกลับไปกลับมาอยู่แค่นี้แหละจริงๆที่นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนี่ยเพื่อเอง Brave Money. Toby. ไม่น่าเกี่ยวอ่ะคงไม่ใช่อ้วนนี่ด้วย My analysis table. My archive. I can always consult with it if needed. วันนี้เราหมดซะเอ้ยกดผิดโอ้โหไปเดินทางไปสกอตแลนด์ยาร์ดเลยไปที่วูดแมนลีดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นี่เราไม่มีไอ้นี่นะครับคุยกับเบเกอร์สตรีทไปแล้วครับเหมือนเราต้องให้ไปหาฮับพูอะไรเบคปีเตอร์อะไรอย่างนั้นแหละซึ่งมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะข้อมูลที่เผยมาก็น้อยมากจริงๆแล้วน่าจะไปที่นั่นได้นะเนี่ย I need to take a harpoon with me. เราต้องไปหาอะไรไม่รู้ฮาพูคืออะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรสถานที่สุดท้ายครับที่จะมาได้อ๋อนี่ยังไขปริศนาไม่ออก These Big footprints John appear to be quite large. 1883. That's the one I need. อ๋อนี่ไง This is the crew list of the Sea Unicorn. This is the crew list. Log note.
Log notes for July. Nothing special. Log notes for August. เอ้ยนี่อะไร There are 3 ways. เราได้มาแล้ว That should do it. โอ้ยเอาของ Now ไปด้วยเหรอ I'm ready for the experiment. นี่ครับตอนนี้เราได้ข้อมูลมาเนี่ยต้องไปถามจากไอเด็กนั่นแน่นอนเลย Take for Wilkin อันนี้ไฟสัญลักษณ์อย่างนี้นี่คืออะไรวะนี่ต้องใช้นี่หว่าต้องใช้กับอะไรสักอย่าง Who could do such a thing? My poor husband. อ๋อต้องไปกลับไปครับโอ้มันก็เดินวนไปวนมาอยู่แค่นี้แหละไปครับแต่ยังน่าจะไปได้แล้วใช่ครับไปได้แล้วครับนี่ครับมันต้องเอานี่ไปแน่นอนเลยครับคือนี่ครับเป็นเหมือนที่ล่าสัตว์ของไอ้พวกล่าปลาพวกเนี้ยนะเราจะเอาไปถามให้ทุกคนน่ะมาแล้วเรามาเจอกับนี่ครับ Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What do you intend to do? To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment? Stand aside, Watson. This might be dangerous. I am not well practiced in this exercise. Yet. Holmes, you should aim for the mark in order to perform the most reliable test. อ๋อต้องลองปลาให้ตรงอ่ะอ๋อต้องเล็งให้ตรงด้วยไม่ตรงเลยมั่วเบี้ยวสุดๆโอ้ไม่ตรงเลยโอ้ไม่โดนอีกแล้วครับมันยากไปไหมนั่นแหละเมื่อไหร่จะตรงเป้าวะเนี่ยตรงยัง This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in 1,000 that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Of course. ครับเราไขปริศนาเพิ่มมาได้ครับเอาละครับเราต้องเชื่อมประโยคครับปีเตอร์ไม่ใช่เอาใช่ด้วยโนกาเดเนอร์ไม่ใช่แน่นอนเหลือเดียวแล้วหมดเกลี้ยงแล้วมาเรียบร้อยครับสาย2ตัวครับลัคกี้ทอลมันเชื่อมไปได้2เส้นทางอ่ะแล้วถ้าเราเอาตัวอื่นผสมตัวอื่นได้ไหมผมไม่ได้โอ้มันสามารถทำการไปได้เรื่อยๆนี่หว่าอ๋อต้องหาข้อมูลมาเสริมเพิ่มเติมนี่เองเพื่อไขปริศนาต่อนี่คือโรงฆ่าหมูนี่หว่าแค่เราลองเอาหอกนี่มาปาเนี่ยดูนะ What am I doing here? I've done nothing wrong.
These are the suspects. I wonder if these are connected. No, that's not it. No, that's not it. No. No, that's... No, that's... No, that's not it. No, that's not... No, that's not it. Now we have the proof that Nelligan's papers were indeed here. It seems that they have vanished, however. และตอนนี้ครับก็ลองไปดูอย่างอื่นดูแล้วกัน Locked. น่าจะถามเขาได้แล้วมั้งนี่ครับ Tell me, Mr. Nelligan, what exactly were you hoping to find inside Peter Carey's cabin? I was trying to find some information about my father. ครับตอนนี้เราต้องเลือกแล้วครับนี่เถียมเกี่ยวกับตอนแรกมันบอกว่า my father เกี่ยวกับน่าจะเป็น father jacket ไม่ใช่อ่ะแล้วอะไรวะ father jacket ก็เคยตอบไปแล้วนี่หว่า I was trying to find some information about my father. ไทยก็ไม่บอลก็พัดชับไนก็ไม่น่าจะเกี่ยวมั้งนี่ไง I assume you had another purpose, to retrieve the bond certificates. Am I correct? Yes. I discovered some time ago that a few of the missing securities had reappeared on the London market. You can imagine my amazement. I spent months trying to find them, and at last I discovered that the original seller had been Captain Peter Carey. These papers, they belonged to my family, but I could not find them there. Well, I will see you soon, young man. What am I doing here? I've done nothing wrong. เราได้ข้อมูลมาแต่เทคเอาวิลกินเนี่ยเราต้องไปหาใครวะเนี่ยจะรู้ได้ดูจากเนื้อแมปแล้วตอนนี้เราจะเหลือแค่อยู่ที่สกอตแลนด์ยาร์ดซึ่งสกอตแลนด์ยาร์ดที่น่าจะหมดแล้วเหลืออยู่แค่เบเกอร์สตรีทกับวูดแมนลีเท่านั้นซึ่งเรามีหน้าที่ต้องไปถามคนเท่านั้นเองนะครับไปต้องไปถามใครถ้าเรากลับไปบ้านเราจะเจอใครไหมSomething new, Watson. I have the list of sailors who were aboard the Sea Unicorn. We shall soon learn what happened to Nelligan's father. I have only to find them. Let us hope they are still working at the harbour. I think that if you pretend you're from Scotland Yard... I doubt it, Watson. And really, I would prefer that all of this remains quiet for now. But I have another solution. I'll call in the specialist. And who might they be? The secret police division of Baker Street. Ah, you mean young Wiggins and his gang? Yes. Believe me, you'll receive more useful assistance from these little urchins than from a dozen yard detectives. Those children are everywhere. They see and hear everything, and they are cunning. All they lack is organization. I'll summon them. How will you do that? There is always a watch beneath our window. I have only to call him. Watson, I need Wiggins. Is he anywhere nearby? ซึ่งว่าเขาจะบอกให้เราโทรไปหาใครอ่ะ
You เฮ้ย can give นี่ him ไง a sign คอ from มี the คอ window. ด้วย Wiggins, could you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. Wiggins, I need you to track down certain people for me. I'll give you a list. You can read, can't you? Big Oliver from our gang. He can, because his father is the coachman of a famous lawyer. Fascinating. Here is the list of sailors. Sailors? Easy. Just got to look where the rum and the red lights are. Sorry to trouble you, Mr. Holmes, but the inspector asks that you come to the station as soon as possible. Thank you. I'll be there shortly. เอาละแล้วก็คอมพลีทไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจตัวหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ก็ไขปริศนาจนไม่เหลือแล้วเนี่ย เราต้องไปหาใครกันเนี่ยปริศนาจนเกลี้ยงแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห Thank you are you there shortly ฉันมีเวลาไม่มากอ่ะหรืออะไรที่อย่างกันแหละ เราต้องไปไหนวะเส้นไหมno face no face Ronaldo meter carry แล้วต้องเราพาร์ทนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะพอไว้พาร์ทหน้าแล้วก็มาลุยกันใหม่นะครับตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะพบใหม่พาร์ทหน้าและพาร์ทต่อไปแล้วกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ